เป็นไข้หวัดใหญ่พูดไม่ได้มาหลายวันเสียงไม่ค่อยดีเลยวันนี้อากาศชื้นอย่าเอาชีวิตมาฝากไว้กับหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกันต้องพึ่งตัวเองให้ได้จุดเริ่มต้นรักษาศีลห้าให้ดีศีลเสียภาวนาไม่ขึ้นสมาธิจะเสียทันทีเลยตั้งใจรักษาศีลห้าข้อก็พอแล้วจะปฏิบัติธรรมไม่มีศีลทำไม่ได้จริงเพื่อฝึกนิสัยที่จะต้องปฏิบัติทุกคราวที่มีโอกาสต้องมีสติรู้กายรู้ใจของตัวเองไปญาติโยมจำนวนมากนะรวมทั้งพระด้วยที่ภาวนาแล้วมันเจริญช้ามากหรือไม่เจริญเพราะทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดเจอครูบาอาจารย์ก็ขยันภาวนาพอรับหลังครูบาอาจารย์ก็ขี้เกียจภาวนาเวลามีโอกาสภาวนานะก็ทิ้งหลบเราอย่างตอนเรามานั่งในศาลาเนี่ยนั่งแล้วก็ใจลอยคิดโน้นคิดนี่ไปได้เนี่ยเราเสียเวลาไปเปล่าๆแล้วเวลาเรากินข้าวใจเราชอบอาหารคำนี้เราชอบคำนี้ไม่ชอบอาหารแต่ละคำความรู้สึกเรายังไม่เหมือนกันถ้าเรากินข้าวไปก็คุยไปไม่รู้ก็หลงไปอยู่ในโลกของการคิดหาเรื่องมาคุยกันเราไม่เห็นลิ้นกระทบรสแต่ละคำนะความรู้สึกเราไม่เท่ากันนั่งรถขับรถไปรถติดหงุดหงิดก็โมโหนะก็ทุกข์ทรมานเปล่าๆตอนนั้นแต่ถ้าเราเห็นรถติดแล้วใจเรากลุ้มใจเรารู้ว่ากลุ้มใจนี่เราปฏิบัตินะแต่ปฏิบัติไม่ยากมันยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติแล้วก็เข้าใจผิดว่าการปฏิบัตินะเริ่มต้นตอนที่นั่งสมาธิเดินจงกรมถ้าไปคิดอย่างนั้นโอกาสพัฒนาเนี่ยน้อยมากเลยเพราะวันๆก็หลงทั้งวันเพราะฉะนั้นต้องรวมการปฏิบัตินะเข้ากับชีวิตจริงให้ได้ทำตัวนี้ไม่ได้ไม่มีทางบรรลุมรรคผลอะไรหลวงปู่มั่นท่านสอนหลวงพ่อไม่ทันท่านหลวงพ่อฟังมาจากหลวงปู่สุวัตปู่สุวัตไปเรียนกับหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นบอกว่าทำสมาธิมากเนิ่นช้าคิดพิจารณามากฟุ้งซ่านหัวใจสำคัญของการปฏิบัตินะคือการมีสติในชีวิตประจำวันเองถ้าตัวนี้ทำไม่ได้โอกาสน้อยมากที่จะได้เก่งเฉพาะตอนนั่งอยู่ในห้องกรรมฐานไม่ได้เรื่อง
เวลาที่เหลือกิเลสเอาไปกินหมดทำไมกิเลสเอาไปกินได้เรายอมมันยอมแพ้มันเองถ้าลงตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวนะมีเวลาเมื่อไหร่ก็จะรู้สึกมีสติอ่านตัวเองไปอ่านใจได้ก็อ่านไปอ่านใจไม่ได้ก็รู้สึกร่างกายไปปล่อยให้ใจมันหลงคิดโน้นคิดนี่ไร้สาระหลงหลวงพ่อนะตั้งแต่ไปเรียนจากหลวงปู่ดุลก็มาดูจิตตัวเองดูไม่เลิกมีเวลาเมื่อไหร่ก็ดูเลยดูตั้งแต่ตื่นนอนตื่นขึ้นมาใจกระทบความคิดปั๊บวันนี้วันจันทร์ต้องรีบไปทำงานในกรุงเทพเมื่อก่อนนะวันจันทร์รถติดมากรีบรุกรนนะกลัวไปทำงานไม่ทันนะเห็นใจกังวลกลัวไปทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยจะอาบน้ำจะขับถ่ายจะทำอะไรเนี่ยอ่านความรู้สึกตัวเองไปเรื่อยมีพระอุปถากครูบาอาจารย์เคยถามหลวงพ่อเฮ้ยตอนนั้นหลวงพ่อไม่ได้บวชนะถามโยมปฏิบัติได้ไงโยมปฏิบัติปีหนึ่งนะได้มากกว่าที่พระทำ10 ปี20 ปีหลวงพ่อบอกหลวงพ่อปฏิบัติทั้งวันปฏิบัติทั้งวันไม่ใช่ว่าไม่ทำมาหากินเวลาที่เราทำมาหากินเราทำงานที่ต้องคิดก็ทำหน้าที่ในทางโลกของเราไปแต่เวลาที่เหลือคือเวลาปฏิบัติทั้งหมดเลยเมื่อก่อนหลวงพ่อทำงานอยู่สภาความมั่นคงนะต้องประสานงานต้องรวบรวมข้อมูลต้องจัดประชุมอะไรนี่เยอะงานหลักจริงแทบจะเอาเวลาไปเยอะงานประชุมระดมสมองระดมข้อมูลระดมสมองจากส่วนราชการต่างๆอย่างเราจะจัดประชุมเนี่ยยังไม่ถึงเวลาประชุมกรรมการยังมาไม่ครบสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำคือนั่งคุยกันนั่งกินกาแฟรอก็ใช้เวลาให้หมดไปเปล่าๆแล้วที่รอไป10 นาที20 นาทีหลวงพ่อไม่เอาเวลาไปทิ้งเปล่าๆนะเราก็กินกาแฟเหมือนคนอื่นนั่งกินกาแฟแต่เราอ่านความรู้สึกของตัวเองไปเรื่อยๆนั่งรอใจมันลุ้นว่าวันนี้หน่วยราชการอันนี้เขาจะส่งใครมาประชุมนะถ้าได้คนนี้มาจะดีมากเลยนะปรากฏว่าไอ้คนที่เราอยากให้มาจริงๆแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะเนี่ยเราเห็นหรือนั่งรออยู่ลุ้นตรงที่ลุ้นนะเราก็เห็นใจกระสับกระส่ายนะมันตรงที่เราเห็นใจมันกระสับกระส่ายลุ้นว่าใครจะมาเนี่ยตรงที่เห็นนะคือการปฏิบัติไม่ใช่นั่งเฉยๆนั่งอ่านความรู้สึกตัวเองไปเรื่อยๆพอเห็นหน้าไอ้คนนี้มันมาประชุมเห็นแล้วเบื่อบางคนใหญ่เป็นโตนะเวลาพูดนะคนต้องฟังแต่โง่มากเลยไม่ต้องใช้คำอย่างนั้นนะมาแล้วก็พูดใช้เวลาเยอะพูดเราไม่มีสาระอะไร
ข้อมูลก็ไม่มีเรียกจับเสือมือเปล่าไม่มีอะไรข้อมูลก็ไม่มีให้คอนเซ็ปต์ดีๆในการแก้ปัญหาอะไรก็ไม่มีมาถึงก็บอกว่าอุ้ยเรื่องนี้ปัญหาเยอะปัญหานั้นปัญหานี้ปัญหานี้ให้เก่งแค่ตั้งปัญหานะถือว่าทำงานไม่เป็นนะต้องเก่งที่จะตอบว่าจะแก้ปัญหายังไงได้ถึงจะใช้ได้เนี่ยอย่างเราเห็นหน้าคนนี้เรารำคาญรู้ว่ารำคาญปฏิบัตินะไม่ใช่รำคาญแล้วก็ไม่ปฏิบัตินั่งฟังเขาพูดตาเราก็มองลืมตาอย่างเงี้ยแต่ใจไม่ได้ฟังอะรู้ว่าไม่มีสาระเห็นคนอื่นเขาทำเป็นยิ้มเราก็ยิ้มเขาพยักหน้าเราก็ยักหน้าตามมารยาทใจของเราภาวนาของเราอยู่ภายในใครมันจะมารู้นานๆก็เอาจิตออกมาฟังแล้วทีไปถึงไหนแล้วอย่างวนอยู่ที่เดิมแล้วกลับเข้าไปภาวนาต่อนี่ขนาดอยู่ในห้องประชุมนะก็ยังปฏิบัติงั้นอย่างหลวงพ่อเห็นพวกเราบางทีเดินหน้าโบสถ์นะใจก็ล่องลอยเพลินมีความสุขอะไรใช้ไม่ได้นะไปเดินที่ข้างหน้าโบสถ์สมมติบางวันอากาศมันสบายใจเรามีความสุขต้องรู้ว่ามีความสุขอ่านความรู้สึกตัวเองไปเรื่อยๆนะนั่นคือการปฏิบัติในชีวิตจริงๆของเราการปฏิบัติในชีวิตจริงๆนะทำยากเพราะเราใช้อายตนะทั้ง6ตัวเราลืมตาให้มาก็เห็นโน้นเห็นนี่เราได้ยินเสียงโน้นนี้ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสทางร่างกายแล้วใจก็คิดนึกอะไรอย่างนี้งั้นจิตมันกระทบอารมณ์หมุนเวียนอยู่ทั้ง6ช่องเราจะไปคอยเฝ้าว่าตอนที่จิตเห็นรูปอะไรนะนอนเซนมันเห็นรูปชั่วขณะนึงก็ไปฟังเสียงแล้วตามไปบอกว่าตอนนี้จิตไปฟังเสียงมันไวเกินไปที่จะทำได้ลองปรับนิดนึงต่อไปตาเห็นรูปเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ใจตัวเองเห็นดอกไม้สวยใจชอบรู้ว่าชอบนะรู้อยู่ที่จิตอันเดียวนี้แหละได้ยินเสียงนกร้องเพราะใจเรามีความสุขรู้ว่ามีความสุขเนี่ยคือการปฏิบัตินะตาหูจมูกลิ้นกายใจก็กระทบอารมณ์ไปตามธรรมดาแต่กระทบแล้วเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงนะให้มีสติรู้เนี่ยหัวใจหรือเคล็ดลับของการเจริญสติในชีวิตประจำวันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่อ่านใจตัวเองไปไม่ได้อยู่ตรงที่บังคับตัวเองไม่ให้ดูรูปไม่ให้ฟังเสียงไม่ให้ได้กลิ่นไม่ให้ได้รสไม่ต้องหนีกระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาตินั่นแหละกระทบแล้วใจเรามีความเปลี่ยนแปลงเกิดสุขให้รู้เกิดทุกข์ให้รู้เกิดกุศลอกุศลให้รู้ไปไม่นานปัญญามันจะเกิดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเกิดแล้วดับทั้งสิ้นอย่างนี้จิตเข้าใจตรงนี้จิตจะอยู่กับโลกแบบทุกข์น้อยๆมีความทุกข์น้อยลงไปเยอะภาวนาเรื่อยๆไปวันหนึ่งหมดความยึดถือไม่ยึดกายก็ไม่ทุกข์เพราะกายไม่ยึดจิตมันก็ไม่ทุกข์เพราะจิตมันไม่ยึดได้เพราะมันเห็นไตรลักษณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีก
แล้วก็มันจะเห็นลึกซึ้งลงไปจนกระทั่งถึงเห็นอริยสัจสี่รู้ว่ามีความอยากก็มีความทุกข์ครับหมดความอยากก็หมดความทุกข์นะรู้ของตัวเองไปวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ